ถึงแล้วนะคะที่เพลินที่ค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเข้าไปหาคุณลูกค้าที่น่ารักของเรากันค่ะอันนี้ถือว่าเป็นการมาพบลูกค้าครั้งแรกของปีนี้นะคะของ SC Cleaning Security Service ใช่ชอบบอกว่าใช้แรงมากเลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นนางงามอะไรเงี้ยก็วันนี้เหมือนเอาลิปสติกค่ะที่เหมาะสำหรับผู้หญิงสวยอย่างเรามาให้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จที่แรกของเราเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกันบึ้มค่ะมาให้กำลังใจจากพ่อโตอิ่มๆแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ถือโอกาสวางบินลูกค้าเลยตอนนี้นะคะเราก็ไปเยี่ยมลูกค้าที่แรกของเราเสร็จแล้วที่ปรินซิลีนะคะแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลยที่ให้เราผ่านในการคัดเลือกแล้วก็ให้เราได้เป็นบริษัทที่ได้ดูแลปรินซิลีนะคะแล้วก็พยายามตั้งใจให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ที่ต่อไปของเราก็จะเป็นบริษัท Genius นะคะซึ่งวันนี้ที่เราจะไปทั้งหมดหาลูกค้าก็จะมีทั้งหมด4บริษัทค่ะเดี๋ยววันนี้ขวัญก็จะพาติดกับขวัญไปเลยจะได้ดูว่าวันหนึ่งของขวัญไปกับบริษัท SC Thailand เนี่ยเราจะไปดูแลในเครือไหนบ้างนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของ SC Thailand เท่านั้นค่ะขอเลยนะกระดมที่รักของเราใช่เนี่ยหอมรู้เลยว่าวัยไหนอ่ะซึ่งตอนนี้ก็นี่ทางด่วนมากนิ่งจ้ะมันไม่เหมือนทางด่วนเลยนะมันเหมือนมาทางธรรมดาอย่างนั้นเนี่ยน้องหน่องได้ชิมปลาร้ายังน้องหน่องชื่อเล่นจิรินอร่อยมาที่ออฟฟิศค่ะสิ่งแรกที่ให้คุณแม่ของขวัญก็คือปลาร้าแม่คะปลาร้าค่ะยื่นมาให้ค่ะ
กลับมาถึงที่บ้านของเราแล้วค่ะนี่ก็เก็บของวางของเรียบร้อย สิ่งที่ขวัญทำตอนเวลาแบบกลับมาจากข้างนอกเหนื่อยๆนะคะ คือนอนค่ะบ๊ายบายค่ะพักก่อนนะคะ ก็นี่เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งในชีวิตของขวัญค่ะ ในวันนี้เราก็รู้สึกไม่เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำค่ะ นี่แหละแบบนี้ทุกๆวันอุตส่าห์เลิฟเวอร์